คุณผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกรณีที่มีการวางระเบิดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับในเหตุการณ์คอนเสิร์ตในกรุงมอสโกประเทศรัสเซียล่าสุดนั้นคณะสอบสวนของรัสเซียที่รับผิดชอบสอบสวนคดีอาชญากรรมใหญ่ๆหลายประการหรือว่าหลายเหตุการณ์นั้นเนี่ยประกาศว่าผลการสอบสวนที่กล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกายูเครนและประเทศตะวันตกนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในด้านหนึ่งด้านใดในการโจมตีประเทศหรือไม่หลังการพิจารณาคำร้องที่สสรัสเซียและบุคลากรสาธารณะหลายคนร่วมกันลงชื่อรวมถึงอเล็กซานเดอร์ดูกินนักปรัชญาการเมืองชาตินิยมชื่อดังก็มีความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะสอบสวนอย่างเป็นทางการนะครับคือก่อนหน้านี้คำร้องที่คณะกรรมการสอบสวนรัสเซียนั้นได้รับเนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุว่าสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอยู่เบื้องหลังการโจมตีบนแผ่นดินของรัสเซียหลายครั้งและการสอบสวนนั้นจะมุ่งไปที่บอกว่าประเทศเหล่านั้นมีส่วนช่วยจัดการให้ทุนสนับสนุนและพฤติกรรมเข้าข่ายก่อการร้ายหรือไม่นะครับขณะที่รัสเซียเองนั้นก็มีการรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียหลายคนรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมากล่าวนะครับว่ายูเครนและตะวันตกนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุมือปืนกราดยิงและก็วางเพลิงที่โครคัสตี้ฮอลล์ชานกรุงมอสโกทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ย140 คนเมื่อวันที่22 มีนาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้มีการนำเสนอหลักฐานใดๆอย่างเป็นรูปธรรมนะครับอีกด้านหนึ่งนั้นหน่วยความมั่นคงของรัสเซียหรือว่า FSB แถลงนะครับว่าชาย4 คนถูกจับในปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายที่สาธารณรัฐดาเกสถานทางตอนใต้ของรัสเซียนะครับหลังสืบทราบว่าพวกเขามีแผนโจมตีสังหารหมู่ในเมืองคาสปิสในดาเกสถานโดยจะใช้อาวุธปืนอัตโนมัติและวัตถุระเบิดจากนั้นตั้งใจจะหลบหนีออกนอกรัสเซียจากการสอบสวนยังพบว่าทั้ง4 คนเป็นชาวต่างชาติมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเงินและจัดหาอาวุธให้กับกลุ่มที่ก่อเหตุสังหารหมู่ที่คอนเสิร์ตฮอลล์นะครับเมื่อวันที่22 มีนาคม FSB ยังได้เผยแพร่คลิปแสดงให้เห็นผู้ต้องสงสัย1 ใน 4 คนสารภาพเป็นคนที่นำอาวุธจากกรุงมาฮัสคาลาเมืองหลวงของดาเกสถานไปให้กับกลุ่มผู้ที่ลงมือด้วยนะครับจนถึงขณะนี้รัสเซียจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โจมตีโครคัสซิตี้ฮอลล์แล้วเนี่ย12 คนจำนวนนี้4 คนเป็นมือปืนที่ถูกระบุว่าเป็นชาวทาจิกิสถานส่วน4 คนนั้นเนี่ยครับที่จับล่าสุดมีรายงานว่าเป็นชาวทาจิกิสถานเช่นเดียวกันดาเกสถานนั้นเป็นภูมิภาคในแถบคอเคซัสนะครับทางตอนใต้ของรัสเซียและก็ประชาชนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยครับเป็นชาวมุสลิมครับพอพูดถึงเรื่องของสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะคุณผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้จะเป็นช่วงที่ประธานาธิบดียูเครนนะคะโวโลดิเมียร์เซเลสกี้นะคะก็ได้มีการเปลี่ยนที่ปรึกษาหลายครั้งแล้วสื่อเองก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าอาจจะมีการปรับรัฐบาลเร็วๆนี้ด้วยก็คือมีการเดี๋ยวปลดเดี๋ยวแต่งตั้งใหม่ในหลายๆตำแหน่งนะคะซึ่งท่ามกลางการต่อสู้ลุกรานของรัสเซียค่ะทางเซเลสกี้เองก็ได้มีการไล่ที่ปรึกษาไปหลายคนหนึ่งในจำนวนนี้ก็คือแซฮิดเซฟีผู้ช่วยของเขานะคะที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษามาตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็โฆษกรัฐบาลก็ให้เหตุผลในการเลิกจ้างเพราะบอกว่าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ในทำเนียบของประธานาธิบดีแต่ว่าสื่อยูเครนเนี่ยก็ออกมาคาดการณ์กันค่ะว่าจะมีการปรับรัฐบาลให้ครอบคลุมมากขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะอย่างยกตัวอย่างเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเซเลนสกี้เนี่ยได้สั่งปลดโอเล็กซีดานิลอฟออกจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงและกลาโหมแห่งชาติยูเครนหลังจากนั้นก็แต่งตั้งโอเล็กซานเดอร์ลิทวินเนโกอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศขึ้นมาแทนนะคะถัดมาอีก3 วันวันที่ 29 มีนาคมอันเดรสมีนอฟและโอเล็กซีเดมดิฟลอฟนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่2 คนภายใต้การบังคับบัญชาของอันเดรเยอร์มาร์กหัวหน้าสำนักประธานาธิบดียูเครนก็ถูกปลดออกตำแหน่งเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีการแต่งตั้งให้อีรินามูดราและโอเลนาโกวาลสกานะคะเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่นี้แทนทางเซเลนสกี้เองก็มีการสั่งปลดเจ้าหน้าที่อาวุโสหลายคนหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะคะซึ่งก็มีความปั่นป่วนเกิดขึ้นเป็นพิเศษเมื่อทางด้านของวาเลรีซาลูสนีนะคะต้องพ้นจากตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะมีการแต่งตั้งให้อเล็กซานเดอร์ซีสกี้เข้ามารับตำแหน่งแทนกว่า2 ปีหลังจากที่กองทัพรัสเซียมีการบุกโจมตีค่ะนอกจากนี้2 ปีหลังจากที่มีการบุกรุกรานกันมานะคะในรอบกรุงเคียฟเนี่ยทางวิตาลีคลิตโกอดีตนักมวยชื่อดังซึ่งปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเคียฟก็เริ่มเห็นเขาอันตรายเกี่ยวกับการลุกรานในครั้งนี้ก็คือหมายถึงว่าตำแหน่งเก้าอี้ของตัวเองก็เริ่มสั่นคลอนเหมือนกันหลังจากที่มีการปลดหลายๆคนไปนะคะก็เลยบอกว่ามีการออกมาโต้ตอบวิจารณ์คัดค้านความเห็นของนักการเมืองเยอรมนีแล้วก็มีการเรียกร้องความช่วยเหลือจากนานาชาติมากขึ้นก็คือเหมือนว่าในฐานะที่ตนเองเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเคียฟก็เลยต้องออกมาแอคชั่นในการที่จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากนานาชาตินะคะโดยที่ทางด้านของคลิโก้เองเนี่ยได้มีการเน้นย้ำค่ะบอกว่า
เรารู้เรื่องนี้และตอนนี้ก็พร้อมที่จะมีการพร้อมได้ดีกว่าเมื่อ2ปีก่อนมากสำหรับการโจมตีครั้งใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคำนึงถึงสถานการณ์ทั้งหมดตลอดเวลาถ้าปูตินตัดสินใจทำเช่นนั้นในการลุกรานใหม่มันก็จะเป็นการตัดสินใจที่จะต้องนองเลือดแล้วก็มีการวิจารณ์ลอฟมิสเซนิตนะคะนักการเมืองสังกัดพรรค SPD ของเยอรมนีที่มีการอภิปรายในรัฐสภาว่าด้วยความเป็นไปได้ที่จะมีการแช่แข็งสงครามในยูเครนนะคะหรือว่าการแสดงท่าทีที่จะหยุดให้ความช่วยเหลือยูเครนในด้านของสงครามของเยอรมนีซึ่งทางด้านของคริสโกเองก็บอกว่าประเด็นเนี่ยคือเราจะไม่ยอมมอบดินแดนของเราให้กับรัสเซียแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีด้วยขีปนาวุธยังคงเพิ่มขึ้นและทางเราเองก็คือยูเครนต้องการขีปนาวุธแพทริอตเพิ่มมากขึ้นรวมถึงวิธีการปกป้องชีวิตผู้คนมากขึ้นด้วยก็คือตอนนี้เริ่มออกมาแอคชั่นมากขึ้นแล้วก็มีการเรียกร้องไปทางฝั่งของยุโรปมากขึ้นนะคะว่ายังไงเนี่ยก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะครับเราพูดกันถึงยุโรปเราพูดถึงของตะวันตกเนี่ยครับหลายคนมักจะพูดถึงเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยจะมีที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยครับอย่างเช่นตอนนี้ยูเครนนั้นอยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปข้อกำหนดหนึ่งนั้นก็คือยูเครนจะต้องลดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปเสียแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อล่าสุดนั้นอัยการสูงสุดของสหภาพยุโรปนั้นกำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อกล่าวหาของเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนะครับประธานคณะกรรมาการยุโรปหรือว่า EC เกี่ยวกับประเด็นในการจัดซื้อเรื่องของโควิดวัคซีนโควิด -19 นะครับเขาบอกว่ามีการสืบสวนเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์จำนวนเนี่ยกว่า 2,000 ล้านโดสสำหรับสหภาพยุโรปนะครับช่วงที่โควิดนั้นเนี่ยกำลังแพร่ระบาดซึ่งปรากฏว่าทางด้านเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการเจรจากับทางด้านอันเบิร์ตบัวลานั้นเป็น CEO ของไฟเซอร์ครับและมีการพูดคุยตกลงกันผ่านข้อความทางมือถือนะครับแล้วก็มีการคุยกันตั้งแต่ก่อนการทดลองทางคลินิกสำหรับวัคซีนที่จะเสร็จสมบูรณ์เสียอีกหมายความว่าคือเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนเนี่ยต้องการที่จะซื้อวัคซีนของไฟเซอร์ตอนนั้นยังไม่ได้มีการทดลองทดสอบเลยนะก็บอกเดี๋ยวจะซื้อมาปรากฏว่าเธอนั้นออกมาปฏิเสธนะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอาหลักฐานข้อมูลนั้นเนี่ยในโทรศัพท์มือถือเธอเนี่ยหาไม่เจอแล้วมันไม่มีแล้วตามรายงานนั้นบอกว่าคณะสืบสวนจากสำนักงานอัยการยุโรปเนี่ยที่ทำงานเกี่ยวกับคดีนี้มาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเชื่อว่าเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนั้นมีความผิดฐานแทรกแซงปฏิบัติการหน้าที่สาธารณสุขทำลายข้อความ SMS คอร์รัปชันและมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้คำกล่าวหาของเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนจะยอมรับว่าเธอมีการสื่อสารลับๆกับทางด้านอันเบิร์ตบัวลาเป็นเวลาเกือบ1 เดือนก่อนสุดท้ายเนี่ยครับมีการลงนามตกลงนะครับในการซื้อวัคซีนของไฟเซอร์คุณผู้ชมจำนวนเนี่ย20,000 ล้านยูโรฮะ20,000 ล้านยูโรแต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการกับเธอนะครับคดีนี้เนี่ยนะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโปแลนด์และฮังการีก่อนหน้านี้เนี่ยโปแลนด์กับฮังการีเนี่ยยื่นฟ้องเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนด้วยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยโปแลนด์ถอนครับเพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ของโปแลนด์นั้นคือโดนัลด์ทักนั้นเนี่ยครับคือโปรสหภาพยุโรปอยู่แล้วก็เลยถอนฟ้องเหลือของฮังการีที่ยังคงฟ้องอยู่นะครับในการที่จะเอาผิดกับเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนปรากฏว่าสื่อหลายแห่งเนี่ยครับมีการรายงานเกี่ยวกับการสนทนาลับระหว่างเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนกับอันเบิร์ตบัวลาซึ่งเกิดขึ้นก่อนการลงนามในข้อตกลงวัคซีนนะครับคือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและก็ทำให้เกิดปัญหาและมีภาษีของประชาชนชาวสหภาพยุโรปเนี่ยประมาณ 4,000 ล้านยูโรที่มันสูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับยุโรปนั้นต้องทิ้งวัคซีนเนี่ยอย่างน้อย215 ล้านโดสนี่เป็นการละลายภาษีของประชาชนนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ